สวัสดีค่ะวันนี้ยาดาแฮปปี้ไลฟ์สไตล์นะคะพามาเที่ยววัดหลวงพ่อโตหรือวัดบางพลีใหญ่นะคะตอนนี้เราจะนั่งเรือชมวิวกันที่คลองข้างๆวัดหลวงพ่อโตค่ะจะใช้เวลาประมาณ30นาทีเราจะไปชมวิวกันค่ะไปค่ะด้านขวามือนะคะเราก็จะมองเห็นตลาดโบราณที่มีอายุ100 กว่าปีค่ะเกือบ200 ปีนะคะผู้คนเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเยอะมากเลยค่ะว่างๆใครอยู่ใกล้แถวนี้หรือสะดวกมาก็มาเที่ยวได้นะคะมีของกินการละเล่นการแสดงอยู่ตรงนี้นะคะน่าสนใจมากๆค่ะบริเวณตรงนี้นะคะซ้ายมือจะเห็นว่าน้องๆมาร้องเพลงให้ฟังนะคะขวามือของเราฝั่งตรงข้ามคลองนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างๆมานั่งทานอาหารชมดนตรีฟังดนตรีกันนะคะตกบ่ายๆก็จะมีหมวยทะเลเดี๋ยวตอนบ่ายๆจะพามาดูหมวยทะเลกันนะคะข้างหน้าจะเป็นเรือที่ข้ามคลองมานะคะเมื่อเช้าก็ผ่านมาตรงนั้นนะคะวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะอีกวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโตนะคะบรรยากาศดีริมคลองวันนี้ก็จะไปล่องเรือหารักกันนะคะบรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้เรามาถึงวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะเรากำลังจะกลับเรือไปวัดบางพลีใหญ่ตอนนี้เราจะเห็นเจดีย์ข้างหน้านะคะเป็นเจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลางข้างบนก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะข้างบนอยากบอกว่าวิวสวยมากว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะค่ะตอนนี้เรามาถึงวัดหลวงพ่อโตบางพลีหรือวัดบางพลีใหญ่กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกลับเรือเพื่อขึ้นฝั่งแล้วเราก็จะไปชมตลาดโบราณบางพลีกันค่ะโอ้โหปลาสวายเยอะมากเลยค่ะคนมาให้อาหารปลาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะค่ะตอนนี้เราเข้ามาในตลาดโบราณบางพลีกันแล้วนะคะจะมองเห็นรอบข้างมีสินค้ามากมายมีปิ่นโตหลากสีหม้อรามชามให้เยอะแยะไปหมดนะคะคนมากมายค่ะเสาร์อาทิตย์วันหยุดว่างๆก็ลองมาเที่ยวดูนะคะที่นี่ของกินของใช้เยอะแยะมากแล้วก็ของที่ว่ามีมาแต่สมัยก่อนก็เยอะนะคะ
เราไม่ได้เห็นนานแล้วเรามาที่ตลาดแห่งนี้เราก็จะเห็นของใช้เก่าๆของกินเก่าๆก็มีแล้วจะเป็นของสมัยใหม่ก็ประยุกต์เข้ามาในตลาดนี้นะคะผู้คนก็จะมากมายเลยเสาร์อาทิตย์ว่างๆมากันนะคะค่ะนี่คือภาพบางส่วนของตลาดโบราณบางพีนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปดูการละเล่นฝั่งโน้นก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีมวยทะเลให้ชมค่ะที่สามชมได้เอาเลยครับตอนนี้ยกที่สามแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมองสายตากันอย่างเดียวนะครับรู้หน้าไม่รู้ใจนะฮะรู้หน้าไม่รู้ใจใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะเอาเลยครับตัวนี้นะครับอยากจับกันอยากจะชกกันอยู่นึกว่าสีแดงตกลงไปใส่สีน้ำเงินนะคะลุ้นมากเลยค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ